นี่ครับคุณพีทเลิศเด้อดูยื่นผมครับเร็วนะก่อนยังดิ ครับผมครับ จะได้ก่อนใส่ใส่อะไร พีทครับคุณพีทเลิศเด้อก่อนเดียวนะมาบิดตัวหนึ่งกาแฟอยู่ไหนอ่ะทีมครับคุณทีมครับคุณตาลครับคุณตาลตาล125ครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าอยู่ครับโอเคครับอร่อยดี